คู่ร้ายบทที่36ความวุ่นวายของโจทย์เก่าพามนั่งมอง3พ่อแม่ลูกที่กำลังถกเถียงกันอย่างปลงๆขณะที่คิระได้รับข่าวดีคือได้เจอญาติที่ถึงแม้จะต่างสายเลือดเพราะพ่อของคิระเป็นลูกบุญธรรมที่อลิซาเบธรับเลี้ยงจากบ้านอุปถัมภ์แต่เธอกลับดีใจมากที่ได้เจอสายเลือดของลูกชายที่ตามหามานานผิดกับครอบครัวตรงหน้าของจริงพี่มนที่ปากบอกว่ารักคิระขอฝากฝังเขาให้ดูแลจะได้ปลดหนี้เงิน3 ล้านทั้งที่คิระดีแสนดีกับพวกเขาแต่กลับไม่ได้รับความยินดีอย่างที่ควรกลับกันกับชัยพลที่เกือบทำเรื่องถึงคุกถึงตารางแต่ได้รับการปกป้องเลือดข้นกว่าน้ำจริงๆพามหันกลับไปมองคิระที่คุยสนิทสนมกับเอลิซาเบธแล้วเขาก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ถึงจะละอายใจที่ทำร้ายจิตใจคิระแต่เขาก็ดีใจที่เด็กหนุ่มได้เจอคนที่หวังดีด้วยอย่างจริงใจเฮ้อช่างต่างกันราวฟ้ากับเหวพามสายหน้าระอาหลังจากได้ฟัง2 ผัวเมียคุยกันเรื่องเรียกเงินค่าเลี้ยงดูดีที่ตินยังรู้จักสำนึกแต่ทันทีที่ตั้งท่าจะด่าลูกชายพี่มนก็ออกโรงปกป้องอีกเอ๊ะพี่นี่ยังไงเอาแต่ด่าลูกได้ทุกวันเจ้าชายมันก็แค่เมาเลยทำไปไม่รู้ตัวใช่ไหมลูกช่างเหอะแม่ผมเลวอย่างที่พ่อบอกจริงๆนั่นแหละชัยพลตัดบทพ่นลมหายใจหม่นหมองก่อนจะมองตามคิระตาละห้อยจนกระทั่งตินกับพี่มนปลีกตัวไปที่โต๊ะบุฟเฟ่เมื่อมีเสียงประกาศจากพิธีกรบนเวทีนั่นแหละเขาจึงตื่นจากภวังค์และหันเหความสนใจมาหาคิระตามเคยผิดกับชัยพลที่เดินหมดอะไรตายอยากตามไปแต่ไม่ทันไรเขาก็เห็นนักร้องสาวคู่ขาเก่าเจ้านายเดินโซซัสโซเซเข้ามาด้วยชุดเดรสสั้นสีดำสนิทเปื่อยไหล่ขับเนื้อหนังที่ขาวจั่วอยู่แล้วให้โดดเด่นยิ่งขึ้นท่ามกลางสายตาหลาย10 คู่ของคนกันเองที่เฝ้ามองเขาก็รีบเข้าไปหาชาลินีทันทีทำไมแต่งตัวแบบนี้ครับเนี่ยหญิงสาวชะงักงันปรือตาเงยหน้ามองหนุ่มร่างสูงครู่หนึ่งจึงยิ้มออกนึกว่าใครที่แท้ก็สุนัขรับใช้คุณพามนี่เองคุณทำไมหรือฉันพูดผิดตรงไหนหญิงสาวตีรวนไม่พอยังผลักอกชัยพลให้พ้นทางแต่ชายหนุ่มกลับยืนขวางไว้ผมจะถือว่าไม่ได้ยินพวกแกมันก็เห็นแก่เงินเห็นเงินก็กระดิกหางตามละนี่คุณชาลินีผมว่าคุณกลับไปดีกว่ายังไม่ทันอวยพรคู่แต่งงานใหม่เลยไล่กันล้อเธอว่าจบก็ตาโตนึกได้จิ้มหน้าอกชายหนุ่มแรงๆหลายครั้งอ้อฉันจำได้แล้วนะว่าแกนี่เองที่พาเด็กนั่นเข้าม่านรูดวันก่อนคุณรู้ได้ไงชัยพลเสียงหลงถามใครนี่ฉันเธอชี้นิ้วที่อกตัวเองฉันคือชาลินีนักร้องดังประจำผับและเป็นเมียคนหนึ่งของพามทำไมฉันจะไม่รู้เรื่องอะไรล่ะแค่เมียชั่วคราวคุณอย่านับสินี่แกกล้าว่าฉันเหรอทำไมจะว่าไม่ได้ไอ้ชัยชาลินีโกรธจัดถึงกับฟาดฝ่ามือเข้าใส่แต่ชัยพลหลบทันทำให้ร่างอ่อนแรงเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ถึงกับล้มก้นจำเบ้าเป็นที่อับอายไปทั่วงานไอ้บ้าไอ้สารเลวไอ้แกรังแกผู้หญิงผมเคยทำแบบนั้นแต่ไม่ใช่กับคุณที่มาหาเรื่องถึงในงานคนอื่นหรอกลุกขึ้นไม่อายก็แล้วไปแกไอ้บ้าชาลินีร้องกรีดลั่นงานและไม่ยอมลุกไม่ว่าชัยพลจะดึงให้ลุกยังไงก็ตามจนกระทั่งพามปรากฏตัวพร้อมคิระชาลินีจึงเลิกโวยวายทันทีเหมือนปิดสวิตช์แล้วลุกยืนเองทั้งที่งนเงียนทรงตัวแทบไม่อยู่ชาลินีเหรอยังจำลินีได้อยู่เหรอคะพามคุณมาทำไมใครเชิญพามถามเสียงขุ่นๆสีหน้าชายหนุ่มยังทำเหมึงทึงในขณะที่ชาลินีเปลี่ยนสีหน้าฉับพลันเธอทำใจดีสู้เสือทลาเข้าหาพามค่ะลินีคิดถึงคุณจังเลยกลับไปพามเธอร้องลั่นน้ำหูน้ำตาไหลด่ากราดไปทั่วมองอะไรไม่เคยเห็นคนเหรอกลับไปเถอะผมกับคุณจบกันตั้งแต่วันนั้นที่ผมจับได้ว่าคุณไปกับคนอื่นแล้ว
แต่ฉันไม่จบนะไม่ยอมหญิงสาวตัดพ้อไม่พอยังร้องห่มร้องไห้เป็นที่น่าเวทนางั้นก็ช่วยไม่ได้คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณมีใครอื่นอีกนอกจากผมไม่นะคะลินีไม่มีใครจริงๆผมเพิ่งคุยกับเสียวรพลเมื่อกี้นี่เองเข้ามาในงานด้วยนะหนำซ้ำยังขอบคุณผมที่ปล่อยคุณไปให้เพราะเขาบอกว่าเขาชอบคุณมากคุณลีลาเด็ดสุดๆไปเลยไม่นั้นไม่ใช่ไม่อะไรไม่ได้กินกันจริงหรือไม่ปฏิเสธพามทิ้งคำพูดเจ็บแสบสบตานักร้องสาวด้วยความสมเพชชาลินีถึงกับพูดไม่ออกด้วยความอับอายยืนก้มหน้าร้องไห้อยู่ตรงนั้นในขณะที่พามไม่ใยดีประคองคิระที่ยืนนิ่งงันให้เดินไปทางอื่นชัยพลมองตามคิระไปด้วยแววตาห่วงหาทั้งอาลัยอาวรณ์แต่ก็เห็นแก่อนาคตที่ดีที่คิระจะมีกับคนที่มีพร้อมกว่าเขาจึงได้แต่ลากชาลินีออกไปด้วยไม่อยากให้บรรยากาศงานแต่งงานของน้องชายเสียไปเพราะความเดือดดาลของเธอยามนี้ชัยพลยอมแล้วเขาจะไม่ทำตัวเร็วๆแบบนั้นอีกและจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานใช้หนี้ให้พ่อกับแม่โดยไม่ผลักให้เป็นภาระของคิระอีกท้องฟ้ายามค่ำคืนของพูลวิลล่าริมทะเลพัทยาสว่างไสวด้วยแสงจากพระจันทร์เต็มดวงที่ส่งแสงเรืองรองทั่วท้องฟ้าหมู่ดาวระยิบระยับงดงามผสมกับกลิ่นไอลมทะเลบริสุทธิ์สะอาดจนคิระสูดลมหายใจลึกพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้3 วันแล้วเพราะนอกจากพามจะพามาฮันนีมูนหลังจากแต่งงานกันเกือบ3 เดือนยังจะพามาดูสถานที่สำหรับสร้างรีสอร์ทแห่งใหม่ให้พ่ออีกด้วยตอนนี้พามปล่อยวางสิ่งที่ต้องการและมอบหมายงานทั้งหมดในส่วนที่ได้รับจากพ่อให้พัดรับไปแทนส่วนคิระก็ตามมาช่วยพามทำงานที่นี่ด้วยเพราะเขาปฏิเสธที่จะไปอยู่กับอลิซาเบธที่ต่างประเทศเรียบร้อยคิดไปคิระก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีเหมือนกันทั้งที่เสียพ่อแม่ไปแต่จู่ๆก็ได้พามมาแทนอีกทั้งยังได้รับความรักจากอลิซาเบธที่เป็นย่าบุญธรรมอย่างเหลือเฟือแล้วยังจะต้องการอะไรอีกพามปรับตัวเข้ากับงานกลางวันได้ดีและขายกิจการผับบาร์กลางคืนให้หุ้นส่วนคนอื่นไปทำให้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นและยังจะให้คิระเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเปิดในภาคการศึกษาที่จะถึงนี้อีกด้วยคิระจึงมีพามเป็นทั้งสามีและผู้ปกครองในคนคนเดียวกันโดยไม่รู้สึกเหมือนขาดอะไรคิระหมุนตัวกลับไม่ทันตั้งตัวว่าพามมายืนอยู่ด้านหลังจึงชนเข้ากับแผงอกแกร่งของเขาอย่างจังพามที่เพิ่งขึ้นจากสระว่ายน้ำส่วนตัวและไม่สวมเสื้อยืนยิ้มเผยโอบร่างนุ่มนิ่มในชุดเสื้อนอนตัวยาวเข้าเต็มรักทันทีไปอาบน้ำกันได้แล้วที่รักคุณไปอาบก่อนสิฮะเดี๋ยวผมไปหาอะไรให้กินนะดีเลยกำลังหิวคิระยิ้มหวานโอบรอบเอวหนันแน่นไปด้วยมัดกล้ามเนื้อของสามีด้วยความคุ้นเคยการแสดงความรักต่อพามมากขึ้นพามใส่หน้าจนผมเปียกลูบแผ่กระจายเขายังไม่รามือจากรอบเอวคอดกิ่วแล้วกระซิบตอบอาบน้ำด้วยกันนะไม่เอาฮะเด็กหนุ่มกระเถิบหนีแต่ก็ช้ากว่าสามีจอมเจ้าเล่ห์ที่แค่เห็นหน้าเขาก็รีบขวางแล้วก็ช้อนร่างบางไว้ในอ้อมแขนคิระเตะไปมาแต่2 แขนโอบรอบคอพามเพราะกลัวตกหน้านะอยากออกกำลังกายละเขาเย้าคุณก็เพิ่งว่ายน้ำมาเองนะฮะก็นั่นทำคนเดียวแต่นี่ต้องทำ2 คนกับเมียต้องให้ความร่วมมือด้วยไงพูดจบพามก็ประกบจูบริมฝีปากบวมเจอคิระตอบรับเป็นอย่างดี2 คนสอดรับรสรักผ่านริมฝีปากอ่อนนุ่มหยอกเย้าราวกับกำลังชิมของหวานเป็นนานกว่าที่พามจะผ่าออกแล้วอุ้มคิระเข้าไปในห้องน้ำคิระรู้ทันทีว่าบทรักครั้งใหม่ของพวกเขาคราวนี้จะต้องเป็นที่นี่ที่พามบอกว่าชอบมานอนแช่มองตะวันตกน้ำจนลับไปเปิดน้ำก่อนนะผมเปิดให้นั่งเฉยๆเลยที่รักเขาบอกพลางสารวนกับก๊อกน้ำอุ่นใส่ฟองครีมหอมกุ่นตีฟองลงไปรอจนกระทั่งน้ำเกือบเต็มจากนั้นบรรยากาศก็พาไปนี่ไม่ใส่อันเดอร์แวร์หรอคิระพยักหน้าน้อยๆก่อนจะกระซิบข้างหูก็ผมขี้เกียจใส่ถอดนี่ฮะ
เฮ้ยนายนี่มันร้ายนะคิระ แต่คุณน่ะร้ายยิ่งกว่าผม คิระกระซิบข้างหู คราวนี้พามถึงกับย่นคอเพราะถูกอีกฝ่ายเป่าลมข้างหูหยอกเย้าเขารู้สึกว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าเปลี่ยนแปลงไปราวกับเป็นคนละคนคิระกล้าเปิดเผยมากขึ้นแสดงออกถึงความรักที่มีต่อเขามากขึ้นแล้วแบบเนี้ยเขาจะไปไหนรอดงั้นเราก็คงร้ายพอกันนั่นแหละถึงได้เป็นคู่กันคิระกระเซาขณะแกะกระดุมเสื้อมือสั่นตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางพระจันทร์ในอ่างน้ำจากุชชี่งั้นฉันจะไม่ปราณีเด็กร้ายแล้วนะผมก็ไม่ได้ร้องขอนี่ฮะพูดจบพามก็จับแขนคิระลุกขึ้นยืนจนฟองน้ำหอมกลุ่นล้นออกนอกอ่างดึงเสื้อเชิ้ตจากแขนเด็กหนุ่มอย่างเรียบร้อนจนกระทั่งออกไปจนหมดสองร่างเปลือยเปล่าใต้เงาจันทร์ยามกลางคืนที่สอดส่องมาไม่มีสิ่งใดหรืออะไรรบกวนความดื่มด่ำที่ทั้งสองต่างบรรเลงร่วมกันสวยอะไรนะฮะบอกว่าสวยเฮ้ยคุณว่าผมสวยเหรอไม่เอาอ่ะผมออกจะหล่อคิระบ่นอุบมองค้อนไปทางอื่นแต่พามกอดแล้วดึงตัวคิระให้หันหลังแล้วยืนซ้อนหลังชี้ชวนให้มองออกไปที่ความมืดเบื้องนอกฉันหมายถึงพระจันทร์ตะหากที่สวยโฮนึกว่าชมผมคนบ้านี่ก็ชมด้วยไงน่ารักโอบอัดขนาดเนี้ยไม่สวยตรงไหนคนนี่พูดจาไม่น่ารักคิระพูดแค่นั้นก็หลบตาเพราะกระดากอายที่มีสามีไฟแรงสูงลิบลิ่วและเขาเองก็ยังชอบรสรักจากพามมากซะด้วยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อนอะไรอีกอะพามน้ำเสียงบ่งบอกความเซ็งไม่พอหน้ายังงอเพราะถูกขัดใจคิระกอดกระชับพามแน่นก่อนจะถามสิ่งที่คาใจแล้วลุงป้าพี่ชัยเป็นไงบ้างฮะก็ดีนี่พามตอบแค่นั้นก็จะเริ่มอีกแต่ก็ถูกผลักออกคิดละอ่ะนายขัดใจฉันจังเลยนะก็ผมอยากได้คำตอบที่ดีกว่าก็ดีนี่ของคุณนี่ฮะคิระส่งน้ำเสียงกระเงากระงอดให้พามจึงกดจูบเบาๆที่ริมฝีปากคิระก่อนตอบคืองี้นะฉันบอกนายแล้วไงว่าจะไม่เอาเรื่องพวกเขาตอนเนี้ยนายชัยก็กลับเข้าทำงานที่เดิมแต่ฉันให้ลดตำแหน่งเป็นพนักงานเสิร์ฟแทนโอ้ยคุณแต่พี่ชัยเก่งเรื่องซาวนะฮะฉันรู้แต่ต้องทำโทษมันไปก่อนดูผลงานมันถ้าอดทนพอก็จะให้กลับมาเป็นซาวเอนจิเนียร์ใหม่อ๋อก็ยังดีแล้วลุงกับป้าล่ะนายนี่ได้คืบเอาศอกนะบทที่37ตอนจบพามหยอกเย้าเท่านั้นคิระก็น่าจ่อยๆเขาจึงเล่าต่อตินไปอยู่กับพ่อฉันเต็มตัวแล้วคนอย่างตินน่ะใจดีมากไม่ได้หรอกต้องมีคนปราบแต่พ่อฉันเอาอยู่ส่วนพี่มนทำหน้าที่แม่ครัวตามเดิมฝีมือดีอยู่แล้วฉันไม่อยากให้เราเสียคนทำงานดีๆไปเพราะความผิดพลาดส่วนตัวนายว่าโอเคไหมโอเคมากๆเลยฮะขอบคุณมากนะฮะพามกอดคิระแน่นก่อนจะซุกไซซอกคอเด็กหนุ่มไปในตัวคิระหดคอด้วยความจักจี้แต่ยังหน้ามุ่ยเหมือนเดิมมีแต่ผมนี่แหละที่เหมือนถูกฟีดไว้ไม่มีความคืบหน้าใดๆเหมือนใครเขาเลยแล้วเป็นแม่บ้านให้ฉันมันไม่ดีตรงไหนนายไม่ต้องเหนื่อยนะพามกระซิบไม่ดีหรอกฮะผมอยากแบ่งเบาคุณนี่นางั้นรอให้เรียนจบก่อนก็แล้วกันนะจริงๆนะฮะคิระส่งเสียงตื่นเต้นขณะเงยหน้าขึ้นสบตาพามและได้รับจูบตอบแทนการตอบรับเท่านั้นเด็กหนุ่มก็กายอ่อนยวบไปเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้คิระก็สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะเดินไปด้วยกันกับพามจนสุดปลายทางเท่าที่พามต้องการหลังจากนั้นอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดจนกระทั่งเวลาผ่านไปพามกอดกระชับคิระแนบแน่นแล้วชี้ชวนให้มองพระจันทร์อีกนายเตรียมตัวด้วยล่ะต่อจากนี้เมื่อกี้คุณพูดบอกว่าจะให้ผมเรียนต่อนายหยุดเรียนมานานแล้วนี่ถ้านายไม่เรียนมหาลัยเปิดนายก็ไปเรียนต่อให้จบแล้วมาเป็นเลขาให้ฉันเต็มตัวดีไหมเราจะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนเฮ้ยจะดีเหรอฮะผมไม่มั่นใจว่าจะทำได้นายต้องพยายามสิคิระฉันเอาใจช่วย
มผมอยากทำฮะ ผมรักคุณนะ ฉันก็รักนายไมค์คูเปอร์คิระรับฟังคำรักด้วยความตื้นตัน โน้มคอสามีลงมาจูบดูดดื่ม ก่อนที่บทรักจะเริ่มขึ้นใหม่อีกครั้ง เขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกจากได้เป็นภรรยาของพาล์มผู้ชายสุดเหินที่แสนรักคนนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแบทคูเปอร์คู่ร้าย จบลงแล้วสำหรับฉบับเต็มเวอร์ชันอันคัตติดตามได้ในเมพขอขอบคุณที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่เรื่องต่อไปเร็วๆนี้นะคะ